ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้เริ่มพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยด้านหน้าเทือกเขาจะมีฝนตกหนักในช่วงค่ำวันนี้และในวันพรุ่งนี้วันที่11กรกฎาคมไปจนถึง14กรกฎาคมปริมาณฝนจะตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำจากอิทธิพลของลมปัจจัยเดียวคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมเป็นต้นไปแนวโน้มการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอาจพัฒนาเป็นพายุทั้งสองฝั่งทั้งบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนและทะเลจีนใต้ตอนบนแนวร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวต่ำลงมาพาดผ่านที่ประเทศไทยฝนจะเพิ่มมากขึ้น